แม่น้ำเจ้าพยาจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพยาอยู่ที่บริเวณปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์โดยการรวมแม่น้ำปิงวังโยมน่านมีความยาว372กิโลเมตรพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาระบุว่าเมื่อปีพ.ศ. 2041ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ได้มีการขุดลอกคลองสำโรงเนื่องจากคลองตึ้งเขินเรือใหญ่เดินทางไปมาผ่านคลองสำโรงไม่สะดวกและมีการขุดพบรูปเทพลักษณ์สององค์ได้แก่พญาแสนตาและพญาบาทสังฆกรจึงเรียกชุมชนบริเวณนี้ว่าบางเจ้าพญาการขุดลัดแม่น้ำเจ้าพญาในบริเวณกรุงเทพมหานครทั้ง3ครั้งในสมัยอยุธยาประกอบไปด้วยคลองลัดบางกอก2065สมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชคลองลัดบางกรวย2081สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิคลองลัดนนทบุรีสมัยพระเจ้าปราสาททองในสมัยรัตนโกสินทร์คลองลัดโพบริเวณตำบลทรงขนองและตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อช่วยระบายน้ำและผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยความที่แม่น้ำเจ้าพระยามีความสำคัญเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของภาคกลางทั้งในด้านการเดินทางและชีวิตนอกจากจะมีการสร้างสะพานและท่าน้ำจำนวนมากแล้วยังมีลำน้ำสาขาคลองธรรมชาติคลองขุดซึ่งเชื่อมโยงแม่น้ำเจ้าพระยากับพื้นที่ภายในให้สามารถติดต่อกันได้การใช้แม่น้ำเจ้าพยาเพื่อเป็นเส้นทางคมนาคมสัญจรทัศนาจรการท่องเที่ยวใช้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าใช้เล่นกีฬาทางน้ำใช้อาบน้ำล้างภาชนะใช้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและใช้วิถีชีวิตใช้ทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์และทำประมงใช้อุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้าระบายน้ำลำน้ำสาขาคลองธรรมชาติและคลองขุดในฝั่งขวาหรือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพยาประกอบไปด้วยแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำน้อยจังหวัดอยุธยาคลองบางบานคลองผงเพงคลองตะเคียนคลองหันตราคลองพญาบันลือจังหวัดปทุมธานีคลองสะคลองควายคลองบางเตยคลองบางโพเหนือคลองวัดโคกคลองบางหลวงคลองบางโพใต้คลองบางเดือคลองคูบางคูวัดคลองเกาะเกลียงจังหวัดนนทบุรีคลองบางตะไนคลองบ้านแหลมเหนือคลองบ้านแหลมคลองพระอุดมคลองบางภูมิคลองบางวัดคลองบางพรับคลองบางน้อยคลองบางบัวทองคลองพระพิมลคลองโยธาคลองวัดแดงคลองบางกำลังคลองสวนพริกจ้าพระยาสายเก่าได้แก่คลองวัดพุทธคลองบางศรีเมืองคลองวัดตโนดคลองบางกลางคลองบางประดู่คลองวัดบางกระโหงคลองวัดขวัญเมืองคลองบางรักน้อยคลองวัดประชารังสรรค์คลองวัดโบสถ์ดอนพรมคลองบางรักใหญ่คลองบางพูนคลองบางไผ่คลองบางสะแกคลองวัดเสาธงหินคลองบางใหญ่คลองโยงคลองบางสีทองคลองไผ่ใหญ่คลองบางไผ่น้อยคลองบางกรวยและกรุงเทพมหานครนะครับคลองบางละมุดคลองเตยคลองข้างมัสยิดดารุนอิฮุซานคลองบางอ้อคลองสะพานยาวคลองมอนคลองเตาอิฐคลองบางพระครูคลองมะนาวคลองบางพลัดคลองบางพลูคลองซอยเทพนิมิตคลองต้นซอยวัดพระคินีนาถคลองปลายซอยวัดพระคินีนาถคลองบางจากคลองวัดบวรมงคลคลองหลังโรงเรียนวัดคฤหบดีคลองวัดคฤหบดีคลองบางยี่ขันคลองวัดดาวดึงคลองเจ้าคุดคลองวัดดุสิตคลองขนมจีนและคลองบางกอกน้อยซึ่งมีสาขาอีกมากมาย